บนโซเชียลมีคนแชร์ว่าเป็นแผลในลำไส้เพราะติดเชื้อ H. pylori พร้อมเตือนว่าติดต่อได้จากการกินโดยไม่ใช้ช้อนกลางกินอาหารไม่สะอาดอาหารดิบๆรวมถึงอาหารค้างคืนแช่เย็นก็อาจจะมีเชื้อนี้ด้วยชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับแพทย์ระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับเชื้อ H. pylori ที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับเชื้อ H. pylori ก็เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งจะติดต่อเข้าไปผ่านทางการกินพอกินเข้าไปเสร็จก็จะไปเจริญเติบโตอยู่ที่ชั้นเยื่อเมือกที่อยู่บนผิวของกระเพาะจะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังของกระเพาะได้อาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารในบางสายพันธุ์หรือในบางประเทศก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะได้พอรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะถูกขับมาทางอุจจาระได้ด้วยการที่เราไปรับประทานอาหารร่วมกับคนที่มีเชื้อนี้หรือรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนอุจจาระก็อาจจะมีโอกาสติดเชื้อได้การติดเชื้อนี้ส่วนใหญ่ติดมาตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับโดยที่ประมาณ 80-90% ก็จะไม่มีอาการเขาแชร์ว่าเชื้อนี้ติดต่อได้จากการกินอาหารร่วมกันโดยไม่ใช้ช้อนกลางจริงไหมครับการรับประทานอาหารโดยไม่ช้อนกลางคาดว่าน่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งทั้งนี้นะครับจริงๆแล้วช่องทางการติดเชื้อ H. pylori เนี่ยยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดอันนี้ก็เป็นสมมติฐานครับเขาบอกว่าติดจากอาหารที่ทำไม่สะอาดถ้ามันมีการปนเปื้อนน้ำลายหรืออุจจาระจากผู้ปรุงอาหารเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อนี้เข้าไปทางการกินได้ครับเขาแชร์ว่าอาหารดิบๆเช่นปลาดิบก็มีเชื้อจริงเหรอครับสำหรับเชื้อ H. pylori เป็นเชื้อที่ติดจากคนสู่คนนะครับเพราะฉะนั้นอาหารเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ได้น่าจะเป็นพาหะของเชื้อ H. pylori ครับเขายังเตือนว่าอาหารค้างคืนแช่เย็นไม่ควรนำมาอุ่นซ้ำอาจจะมีเชื้อร้ายนี่ด้วยสำหรับอาหารค้างคืนนั้นน่ะถ้าเราเก็บเอาไว้ก็อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียโตมาในอาหารนั้นแล้วกินแล้วเกิดอาการพวกกลุ่มอาหารเป็นพิษหรือกระเพาะลำไส้อักเสบได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้เกี่ยวกับตัวเชื้อแบคทีเรียที่เป็นเชื้อ H. pylori ครับจะเป็นแบคทีเรียชนิดอื่นที่เกี่ยวกับอาหารเป็นพิษมากกว่าครับหากเป็นไปได้นะครับก็ควรอุ่นด้วยระดับความร้อนที่สูงชัดเจนครับว่าเชื้อ H. pylori นั้นติดจากคนสู่คนผ่านการกินเชื้อที่อาจปนเปื้อนในอาหารหรือน้ำไม่ได้เกี่ยวกับอาหารดิบหรืออาหารค้างคืนแช่เย็นอย่างที่แชร์ครับแล้วคนที่ติดเชื้อนี้อันตรายไหมครับคนที่ได้รับเชื้อ H. pylori ส่วนใหญ่แล้วนะฮะ 80-90% ก็จะไม่มีอาการใดๆครับจะมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่จะมีอาการก็เป็นอาการเหมือนอาการของโรคกระเพาะนั่นเองก็คืออาการปวดท้องแสบท้องท้องอืดคลื่นไส้อาเจียนก็อาจจะมีความจำเป็นจะต้องตรวจหาการติดเชื้อ H. pylori ซึ่งเรามีวิธีการตรวจหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการตรวจทางการเป่าลมหายใจเจาะเลือดตรวจหาแอนติเจนของเชื้อในอุจจาระแล้วก็การตรวจผ่านทางการส่องกล้องแล้วเอาเนื้อเยื่อกระเพาะออกมาตรวจครับรักษาได้ไหมครับโดยมากการรักษามักเป็นการให้ยาลดกรดเพื่อลดความเป็นกรดในกระเพาะแล้วก็ให้ยาระยะเวลาประมาณ 10-14 วันคาดว่าจะฆ่าเชื้อนี้ได้ประมาณ 90% คุณหมอแนะนำการป้องกันการติดเชื้อดังนี้ครับเนื่องจากเป็นเชื้อที่ติดผ่านทางช่องทางการรับประทานเข้าไปการที่มีสุขอนามัยที่ดีใช้ช้อนกลางกินอาหารร้อนที่ปรุงสุกใหม่ๆเข้าห้องน้ำล้างมือให้สะอาดรวมไปถึงผู้ที่ปรุงอาหารด้วยก็จะสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อ H. pylori ได้ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับสรุปเรื่องนี้โดยคำแนะนำแล้วเนี่ยเป็นคำแนะนำที่ถูกต้องนะครับแต่ว่ามีเนื้อหาบางส่วนที่อาจจะไม่ตรงกับความรู้ทางการแพทย์ในปัจจุบันดังนั้นจึงเห็นว่าอาจจะไม่ควรแชร์ต่อครับการกินร้อนใช้ช้อนกลางและล้างมือเป็นสุขอนามัยง่ายๆที่สำคัญซึ่งช่วยป้องกันโรคติดต่อต่างๆได้ดีนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์นะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์